วันนี้กวางจะมาแนะนำละครเรื่องปิ่นอนงทางช่อง3เมื่อความกตัญญูที่เธอยึดมั่นขัดกับความถูกต้องความรักที่ไม่มีสิทธิ์เลือกจะนำพาชีวิตเธอไปในทิศทางไหนละครแนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่ายดีวันทีวีที่ได้เต้ยพงศกรและพรีมรณิดามาประกบคู่กันครั้งแรกรวมด้วยบุ๋มปนัดดาเต๋าสโรชาไบรท์ระพีพงษ์โยเกิร์ตณัฐชาติโบ๊ทธารามายทาริกาป๊อปธนัญญาแก๊ปจักรินเฟิร์สเอกพงษ์เก่งชาติชายตรินเศรษฐโชคและปังประกาศสิทธิ์ปิ่นอนงเป็นเรื่องราวในอาณาจักรฟาร์มอันกว้างใหญ่ไพศาลณสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีคือบ้านที่ให้กำเนิดสาวน้อยนามว่าปิ่นอนงลูกสาวของนางอุ่นเรือนแม่บ้านของคุณนายครองสุขผู้ได้รับการขนานนามจากชาวบ้านละแวกนั้นว่าเป็นแม่มดร้ายแห่งฟาร์มไพศาลเพราะคุณนายมีนิสัยเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวและร้ายกาจกับคนงานรวมไปถึงจิกใช้ปิ่นอนงและอุ่นเรือนเหมือนทาสในเรือนด้วยถือว่าพ่อของตัวเองชุบเลี้ยงอุ่นเรือนมาแต่เด็กและคุณนายก็ยังช่วยส่งเสียปิ่นอนงให้เรียนจนจบวิทยาลัยจึงทำให้อุ่นเรือนพร่ำสอนลูกสาวให้กตัญญูแบบมอบกายถวายหัวจนกระทั่งคุณนายเข้ามาอยู่เป็นภรรยาใหม่ของคุณไพศาลทำรงรัตน์เจ้าของไพศาลรีสอร์ทแอนด์ฟาร์มคุณนายก็ยังหนีบอุ่นเรือนติดสอยห้อยตามมาอยู่ด้วยกันอุ่นเรือนให้ปิ่นอนงคอยรับใช้ทัศนะและทัศนีหลานชายและหลานสาวของคุณนายทัศนะเอ็นดูปิ่นอนงมากคอยดูแลเอาใจใส่ปิ่นอนงตั้งแต่เด็กจนโตและได้ให้คำสัญญาตามประสาเด็กว่าจะแต่งงานกับปิ่นอนงเพียงคนเดียวเมื่อทัศนะต้องจากไปเรียนต่อต่างประเทศปิ่นอนงจึงนับวันรออย่างมีความหวังโดยมีจินตนาเพื่อนสมัยเรียนที่ทำงานเป็นปศุสัตว์อำเภอคอยปลอบใจและยังมีจอมลูกชายนายทวินหัวหน้าคนงานแอบหลงรักปิ่นอนงอยู่เงียบๆแต่แล้ววันหนึ่งชายแปลกหน้าก็ได้หลงเข้ามาในชีวิตหญิงสาวจนทำให้ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลในคืนนั้นปิ่นอนงเฝ้าบ้านอยู่เพียงคนเดียวเพราะแม่ป่วยต้องไปค้างคืนที่โรงพยาบาลส่วนคุณนายครองสุขก็เดินทางไปต่างจังหวัดกับเพื่อนจู่ๆก็มีผู้ชายรูปร่างล่ำสันหน้าตาคมคายปีนเข้ามาในห้องและบังคับข่มขู่ให้ปิ่นรักษาแผลถูกยิงด้วยความเป็นคนเมตตาหญิงสาวจึงยินยอมปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แต่โดยดีระหว่างนั้นคนสวนและตำรวจตามหาคนร้ายมาเคาะประตูเรียกปิ่นอนงแม้จะรู้จากตำรวจว่ามีเหตุฆ่าชิงทรัพย์ในละแวกใกล้ฟาร์มแต่หญิงสาวก็ตั้งใจช่วยปกปิดให้ชายแปลกหน้าหนีรอดการจับกุมของตำรวจไปได้แต่ก่อนจากไปชายลึกลับผู้นั้นกลับฝากรอยจูบแรกไว้กับปิ่นอนงเป็นการตอบแทนวันรุ่งขึ้นเมื่อปิ่นอนงขึ้นไปพบคุณนายถึงกับตะลึงเพราะชายแปลกหน้าที่เธอช่วยไว้คือคุณชาลิตหรือคุณใหญ่ทายาทคนเดียวของคุณไพศาลธรรมรงรัตน์เจ้าของไพศาลรีสอร์ทแอนด์ฟาร์มซึ่งหายสาบสูญไปนานนับ10 ปีจนทำให้หลายคนเข้าใจว่าคุณใหญ่ได้ตายไปจากโลกนี้แล้วการปรากฏตัวของคุณใหญ่ทำให้คุณนายครองสุขแทบหัวใจวายเพราะนั่นหมายถึงว่ามรดกทั้งหมดที่ตัวเองครอบครองอยู่ต้องตกเป็นของทายาทตัวจริงทั้งหมดตามที่พินัยกรรมระบุไว้อย่างชัดเจนก่อนที่พ่อของคุณใหญ่จะเสียชีวิตซึ่งคุณนายหลานชายและหลานสาวซึ่งแท้จริงเป็นลูกชายและลูกสาวแต่คุณนายปกปิดความจริงไว้จะกลายเป็นเพียงผู้อาศัยทันทีคุณนายครองสุขต้องหาช่องทางที่จะกำจัดคุณใหญ่ให้หลุดจากกองมรดกให้ได้คุณนายครองสุขจึงให้ธีระผู้จัดการไร่ชู้รักคนหลังสุดที่คุณนายไว้เนื้อเชื่อใจที่สุดไปแจ้งความจับคุณใหญ่ในข้อหาฆ่าคนตายย้อนกลับไปในอดีตคุณใหญ่ในวัย16 ปีแอบเห็นคุณนายทะเลาะกับผาสามีเก่าที่ออกจากคุกมารีดไถเงินอยู่บ่อยๆคุณใหญ่ไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นใครและไม่รู้ว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรคุณใหญ่เห็นผู้ชายคนนั้นเอามีดออกมาขู่คุณนายคุณใหญ่จึงคิดเข้าไปช่วยเหลือและเกิดการยื้อมีดกันจนมีดแทงท้องผู้ชายคนนั้นล้มลงคุณใหญ่ตกใจมากคุณนายกลัวความแตกเลยบอกให้คุณใหญ่หนีไปไกลๆเพราะคุณใหญ่ฆ่าคนตายแล้วอย่ากลับมาอีกไม่งั้นติดคุกแน่คุณใหญ่หลงเชื่อจึงหลบหนีไปผาถึกนำตัวส่งโรงพยาบาลและให้การว่าตัวเองมาสมัครเป็นคนงานกับคุณนายแต่โดนคุณใหญ่หาว่าเป็นโจรและทำร้ายผาจนบาดเจ็บ
คุณนายกลัวว่าความลับเรื่องผาและตัวเองจะถูกเปิดเผยจึงล่อผาออกมาแล้วเอารถไล่ชนจนตายส่วนคุณใหญ่ด้วยความเป็นเด็กคิดว่าผู้ชายคนนั้นตายแล้วจึงกลัวติดคุกไม่กล้ากลับบ้านหนีเตลิดไปซ่อนตัวอยู่กับปลอดลูกน้องเก่าของไพศาลที่ไปเป็นนายเหมืองทางใต้และเมื่อคุณใหญ่โตเป็นหนุ่มจึงขอให้ปานเทพหรือปั่นลูกชายของปลอดซึ่งเรียนจบทนายความลงไปสืบเรื่องคดีเก่าจนได้ความจริงมาว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้ตายเพื่อโดนแทงแต่ตายจากการโดนรถชนด้วยเหตุนี้คุณใหญ่จึงตัดสินใจกลับมาที่บ้านพ่ออีกครั้งเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของพ่อคุณนายครองสุขก็หวาดกลัวความจริงตรงนี้เช่นกันเพราะตัวเองแอบใส่ยาให้สามีวันละนิดจนคุณไพศาลร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆหากคุณใหญ่มาล่วงรู้เข้าคุณนายก็จะเดือดร้อนเหตุนี้คุณนายจึงแซงทำดีเอาใจคุณใหญ่สารพัดโดยการอาสาหาเมียให้คุณใหญ่โดยออกอุบายให้ทัศนีหลานสาวหวานเสน่ห์เพื่อแต่งงานกับคุณใหญ่ทุกคนจะได้อยู่กันอย่างสุขสบายเหมือนเดิมแต่ทัศนีเป็นผู้หญิงไม่มีสมองชอบผู้ชายหล่อและดูดีจึงรังเกียจที่คุณใหญ่หนวดเคราครึ้มพูดจาดุดันเหมือนคนบ้านป่าเมืองเถื่อนเลยไม่ยอมทำตามที่คุณนายสั่งคุณนายเปลี่ยนเป้าหมายใหม่คิดยกปิ่นอนงให้เป็นเมียคุณใหญ่เพราะเคยเห็นคุณใหญ่เคยแอบมองปิ่นอนงด้วยสายตาพึงพอใจแรกทีเดียวปิ่นอนงไม่ยินยอมเพราะยังเฝ้ารอการกลับมาของทัศนะหลานชายคุณนายแต่พอรู้ข่าวว่าทัศนะกำลังจะกลับมาเมืองไทยพร้อมอรสางคนรักใหม่โดยมีแผนจะแต่งงานกันในทันทีที่ถึงเมืองไทยก็ทำให้ปิ่นอนงหัวใจแหลกสลายประกอบกับแม่อุ่นเรือนขอร้องลูกสาวให้ทำตามคุณนายสั่งเพื่อตอบแทนบุญคุณของครอบครัวคุณนายปิ่นอนงไม่มีความหวังอะไรหลงเหลืออยู่เมื่อไม่มีทัศนะเธอจึงยอมตกลงแต่งงานกับคุณใหญ่แต่แอบเซ็นเงื่อนไขกับคุณใหญ่ว่าตนเองจะยอมจดทะเบียนแค่ในนามและต้องหย่าให้ภายใน3 เดือนหลังจากนั้นปิ่นอนงจะไปจากที่นี่เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ขอเป็นทาสคุณนายอีกต่อไปคุณใหญ่ซึ่งแอบมีใจกับปิ่นอนงตั้งแต่แรกเห็นจึงยอมตกลงอย่างง่ายดายแต่เป้าหมายสำคัญของเขาคือต้องการทวงคืนสมบัติของพ่อกลับคืนมาและถ้าเขาเป็นเจ้าของฟาร์มก็จะสามารถค้นหาหลักฐานต่างๆได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นแต่คุณใหญ่ก็แอบผิดหวังในตัวปิ่นอนงเพราะคิดว่าหญิงสาวเป็นพวกเดียวกับคุณนายครองสุขก็คงหวังช่วยเหลือคุณนายและเห็นแก่เงินของเขาจากความรู้สึกดีๆที่คิดว่าปิ่นอนงเป็นคนจิตใจดีงามกลับกลายเป็นความเกลียดชังไม่ไว้วางใจปิ่นอนงประกอบกับปิ่นอนงให้ความสนิทสนมกับจอมลูกชายนายทวินหัวหน้าคนงานเป็นพิเศษจอมเองก็คอยมาดูแลปิ่นเพราะกลัวปิ่นจะถูกใหญ่รังแกทำให้ใหญ่ยิ่งเข้าใจผิดว่าปิ่นชอบยั่วยวนผู้ชายทัศนะพาแฟนใหม่กลับมาในวันแต่งงานของปิ่นอนงพอดิบพอดีทัศนะเกิดอาการเสียดายปิ่นอนงเพราะหญิงสาวอยู่ในชุดเจ้าสาวที่สวยงามอย่างที่สุดส่วนทัศนีน้องสาวของทัศนะก็แทบอยากวิ่งเข้าไปแย่งตัวคุณใหญ่คืนมาเพราะคุณใหญ่โกนหนวดเคราตัดผมจนหล่อเหลาเหมือนเป็นคนละคนกับคุณใหญ่ในวันก่อนคุณนายครองสุขสมน้ำหน้าหลานสาวที่ไม่ยอมเชื่อฟังแต่ต้นอรสางเห็นทัศนะจ้องมองเจ้าสาวตาไม่กระพริบจึงเกิดความสงสัยในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่อรสางแอบถามทัศนีเป็นคนปากพล่อยอยู่แล้วจึงบอกอรสางว่า2 คนเคยรักกันและใส่สีตีไข่ให้อรสางเห็นว่าปิ่นอนงเป็นผู้หญิงร้ายกาจและชอบยั่วยวนผู้ชายถึงจะแต่งงานแล้วก็ให้ระวังปิ่นอนงจะงับทัศนะไปอีกคนทำให้อรสางหึงหวงและมองปิ่นอนงเป็นศัตรูในทันทีแต่ด้วยความเป็นผู้หญิงฉลาดทันเกมอรสางจึงแกล้งทำเป็นญาติดีกับปิ่นอนงไปก่อนคุณใหญ่เข้ามาดูแลกิจการไพศาลรีสอร์ทแอนด์ฟาร์มเต็มตัวโดยเอาปานเทพเข้ามาช่วยคุณนายครองสุขไม่พอใจที่ถูกลดทอนอำนาจลงโดยคุณใหญ่โอนหน้าที่การดูแลบ้านและเด็กๆบนเรือนใหญ่ให้ปิ่นอนงดูแลในฐานะคุณผู้หญิงคนใหม่ของบ้านแถมยังปลดทีระลงเป็นคนงานรีดนมวัวในข้อหายักยอกเงินบริษัท
จัดคุณนายครองสุขไม่พอใจแต่ก็ไม่กล้างัดข้อกับคุณใหญ่จึงหันไปเล่นงานปิ่นอนงด้วยการยึดเครื่องประดับซึ่งเป็นของมั่นในงานแต่งไปจนหมดและยังบีบบังคับให้ปิ่นอนงคอยรายงานพฤติกรรมคุณใหญ่ทุกฝีก้าวปิ่นอนงไม่อยากทำแต่ก็ต้องจำใจเพราะคุณนายอ้างแต่เรื่องหนี้บุญคุณใหญ่รู้ว่าปิ่นอนงคอยจับตาเขาขณะที่เขาเข้าไปห้องนอนเก่าของพ่อและคอยสะกดรอยตามเขาไปหลายแห่งของฟาร์มคุณใหญ่แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่พอสบโอกาสก็วางแผนล่อปิ่นอนงให้ตามไปที่เรือนไม้สวยๆในฟาร์มแล้วแอบกอดจูบปิ่นอนงโดยหลอกว่าจะปล้ำปิ่นอนงเป็นเมียปิ่นอนงกลัวมากไม่กล้าที่จะสะกดรอยตามคุณใหญ่อีกต่อไปแต่คนที่ทำหน้าที่แทนคือจอมที่ปักใจว่าใหญ่เป็นวายร้ายด้านทัศนะจิตใจโลเลคิดแย่งปิ่นอนงคืนจากคุณใหญ่ทำให้เกิดทะเลาะกับอรสางจนทัศนะบอกขอเลิกอรสางเจ็บใจมากประกาศไม่ยอมเลิกกับทัศนะคุณใหญ่เองก็เริ่มไม่พอใจที่ทัศนะคอยวนเวียนวุ่นวายกับปิ่นอนงไม่เลิกราส่วนทัศนีก็อยากเป็นเมียน้อยคุณใหญ่พยายามยั่วยวนทุกวิถีทางแต่ทำไม่เคยสำเร็จเพราะปานเทพคอยขัดขวางกวนประสาทอยู่สุดท้ายทัศนีโดนคุณใหญ่แกล้งทำเป็นจะจับรัดโซ่แล้วใช้เข็มขัดฟาดเล่นเอาทัศนีวิ่งหนีแทบไม่ทันแต่ปิ่นอนงเห็นทัศนีออกมาจากห้องคุณใหญ่กลางดึกจึงเข้าใจผิดคิดว่าทั้งคู่มีอะไรกันปิ่นอนงรู้สึกหึงหวงโดยไม่รู้ตัวว่าเริ่มรักคุณใหญ่เข้าให้แล้วอรสางขอให้คุณใหญ่ควบคุมเมียตัวเองให้ดีอย่ามายุ่งเกี่ยวกับทัศนะอีกคุณใหญ่สั่งห้ามปิ่นอนงไม่ให้เข้าไปในฟาร์มเพราะกลัวจะไปเจอกับทัศนะซึ่งทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดการท่องเที่ยวทัศนะคิดรวบหัวรวบหางปิ่นอนงเพราะรู้ว่าปิ่นอนงแต่งงานกับคุณใหญ่ตามคำสั่งคุณนายครองสุขจึงแกล้งบาดเจ็บโดนวัวชนแล้วให้ทัศนีมาตามปิ่นอนงไปช่วยดูปิ่นอนงหลงกลนขึ้นไปหาทัศนะที่บ้านพักของเขาในฟาร์มทัศนะอ้อนวอนขอคืนดีจะแต่งงานกับปิ่นอนงทันทีที่หญิงสาวยอมเลิกกับคุณใหญ่แต่ปิ่นอนงสารภาพว่าไม่ได้รักทัศนะแล้วเธอมีคุณใหญ่อยู่ในหัวใจเพียงคนเดียวทัศนะผิดหวังอย่างรุนแรงเข้าปลุกปล้ำปิ่นอนงแต่คุณใหญ่เข้ามาช่วยได้ทันคุณใหญ่ชกหน้าทัศนะประกาศห้ามข้องเกี่ยวกับปิ่นอนงอีกส่วนทัศนีเมื่อทำตามแผนเสร็จพอจะเดินกลับเรือนใหญ่ก็ถูกธีระที่เมามาอยู่กับพวกคนงานฉุดไปข่มขืนปานเทพเข้าช่วยไว้ได้ทันทำให้พวกธีระหนีกระเจิงไปจากไร่คุณนายเริ่มทนไม่ไหวที่ทัศนะโดนรังแกแถมตัวเองก็ถูกตัดค่าใช้จ่ายโน่นนี่หลายอย่างเพราะคุณใหญ่หาว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคุณนายคิดฆ่าคุณใหญ่เหมือนที่เคยทำกับพ่อคุณใหญ่โดยสั่งให้ปิ่นอนงใส่ยาให้คุณใหญ่กินทุกวันปิ่นอนงทำไม่ลงแต่หากจะปฏิเสธคุณนายด้วยนิสัยคุณนายต้องหาทางทำให้สำเร็จจนได้ปิ่นอนงจึงเลือกที่จะช่วยคุ้มครองคุณใหญ่ด้วยการแกล้งยอมทำตามคำสั่งคุณนายแต่แทนที่จะใส่ยาพิษก็เปลี่ยนเป็นใส่ยาบำรุงให้แทนโชคช่วยปิ่นอนงเมื่อคุณใหญ่ไปดูแลฟาร์มจนเปียกฝนทำให้เป็นไข้ล้มป่วยคุณนายคิดว่าเป็นผลจากยาพิษของตนจึงเชื่อใจปิ่นอนงว่าทำตามคำสั่งจริงปิ่นอนงเฝ้าดูแลอาการป่วยคุณใหญ่คุณใหญ่อ้อนปิ่นอนงสารพัดจนปิ่นอนงยอมให้คุณใหญ่นอนกอดทั้งคืนจนเผลอใจตกเป็นเมียคุณใหญ่ด้วยความเต็มใจความรักของคนทั้งคู่เริ่มพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังปกปิดความรู้สึกไม่กล้าแสดงออกให้อีกฝ่ายรู้ตรงๆด้านอรสางยังไม่ยอมแพ้ปิ่นอนงง่ายๆเมื่อรู้ว่าคุณนายครองสุขกำลังตกที่นั่งลำบากพลาดพลั้งไปติดหนี้การพนันเป็นล้านอรสางจึงยื่นข้อเสนอชดใช้หนี้ให้เพื่อแลกกับการได้แต่งงานกับทัศนะคุณนายตกลงไปบังคับให้ทัศนะยอมแต่งกับอรสางจนสำเร็จทัศนะต้องอยู่กับอรสางอย่างฝืนความรู้สึกเพราะไม่อาจหักใจจากปิ่นอนงเขาจึงดื่มหนักทุกวันจนติดเหล้าปิ่นอนงทนเห็นคนที่เคยรักกลายเป็นคนหมดอนาคตไม่ได้จึงเข้าไปช่วยดูแลทัศนะตอนเมามายหมดสติแต่อรสางและคุณใหญ่มาเห็นเข้าเกิดความเข้าใจผิดว่าทั้งคู่มีเยื่อใยต่อกันคุณใหญ่ลากปิ่นอนงกลับห้องด้วยความโกรธกล่าวหาว่าปิ่นอนงคิดมีชู้
ต่างคนต่างถือศักดิ์ศรีไม่ยอมพูดจากัน ความมึนตึงของปิ่นอนงยิ่งทำให้คุณใหญ่ปักใจเชื่อว่าปิ่นอนงรักทัศนะ คุณนายครองสุขเอาเรื่องนี้ที่อรสางสั่งฆ่าปิ่นอนงคอยบีบอรสางเพื่อขอเงินไปเล่นการพนันอรสางเก็บความแค้นไว้เพื่อรอเอาคืนกับคุณนายขณะเดียวกันก็บังเอิญไปเห็นปิ่นอนงใส่ยาบำรุงในกาแฟให้คุณใหญ่จึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้คุณใหญ่ฟังกล่าวหาปิ่นอนงว่าคิดฆ่าคุณใหญ่เพื่อตัวเองจะได้สมหวังกับทัศนะเพื่อหวังให้ปิ่นอนงเข้าไปอยู่ในคุกคุณใหญ่ไม่เชื่อว่าปิ่นอนงจะร้ายกาจถึงขั้นฆ่าคนจึงแก้ตัวแทนภรรยาแต่อีกใจก็ยังคลางแคลงใจอยู่จึงรอดักดูพบว่าปิ่นอนงใส่ยาลงในกาแฟให้เขากินจริงๆคุณใหญ่ผิดหวังอย่างรุนแรงเข้าไปแย่งยาจากมือปิ่นอนงปิ่นอนงพยายามจะอธิบายว่าไม่ใช่ยาพิษแต่ก็พูดไม่ออกทัศนีสะใจเชียร์ให้คุณใหญ่แจ้งตำรวจจับปิ่นอนงแต่คุณใหญ่ทำไม่ลงได้แต่ตัดใจขอหย่ากับปิ่นอนงเพื่อปล่อยให้หญิงสาวเป็นอิสระหลังการหย่าปิ่นอนงพาแม่ออกจากฟาร์มไพศาลไปเช่าบ้านเล็กๆอยู่ด้วยกันโดยจอมเป็นคนพาไปหญิงสาวต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเพราะต้องหาเงินมาจ่ายค่ายาค่ารักษานางอุ่นเรือนที่ป่วยหนักขึ้นแม้จอมจะช่วยทำงานแต่รายได้ก็ไม่พอจินตนาตามหาจนเจอจอมแต่จอมก็ไม่ยอมบอกว่าอยู่กับปิ่นในที่สุดปิ่นอนงได้งานรับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในร้านอาหารชื่อดังทัศนีควงคุณใหญ่มากินข้าวพอดีคุณใหญ่ถึงกับอึ้งที่เห็นปิ่นอนงในสภาพนี้ส่วนทัศนีก็เยาะเย้ยถักถางปิ่นอนงให้ได้อายคนในร้านอาหารคุณใหญ่สงสารปิ่นอนงจับใจแต่ก็ต้องวางท่าหยิ่งใส่อดีตภรรยาแต่พอลับหลังคุณใหญ่ก็อดห่วงใยปิ่นอนงไม่ได้จึงหาทางช่วยเหลือให้ปิ่นอนงได้ไปทำงานในบริษัทเพื่อนของเขาและแอบจ่ายเงินค่ารักษาแม่ของปิ่นอนงโดยที่หญิงสาวไม่รู้ว่าใครคือผู้มีพระคุณที่แม่พูดถึงเพราะนางอุ่นเรือนรับปากคุณใหญ่ให้ช่วยปิดเป็นความลับปานเทพทนไม่ไหวที่ทัศนีคอยยุแยงคุณใหญ่จึงปลอมตัวเป็นโจรฉุดทัศนีไปไว้ที่เหมืองแล้วให้เพนซึ่งเป็นเมียใหม่ของปลอดดัดนิสัยทัศนีระหว่างอยู่ที่เหมืองความสัมพันธ์ระหว่างปานเทพกับทัศนีก็ใกล้ชิดจนกลายเป็นความรักทัศนีเล่าถึงแผนต่างๆที่ร่วมกับครองสุขให้ปานเทพฟังปานเทพจึงรีบมาบอกคุณใหญ่คุณใหญ่จึงเอายาพิษที่แย่งไปจากมือปิ่นอนงฝากให้ปั่นเพื่อนที่เป็นทนายไปตรวจสอบผลปรากฏว่ามันคือยาบำรุงคุณใหญ่เสียใจที่เข้าใจปิ่นอนงผิดและคิดแก้ตัวด้วยการหาหลักฐานเอาผิดคุณนายจนกระทั่งไปพบความจริงว่าคุณนายใส่ยาพิษให้พ่อเขากินจนเสียชีวิตเหมือนที่ตั้งใจให้ปิ่นอนงทำกับเขาอีกคนคุณนายกลัวโดนตำรวจจับจึงหนีไปจากฟาร์มแต่ระหว่างทางกลับถูกธีระดักฆ่าตายส่วนอรสางถูกตำรวจจับเข้าหาจ้างวานฆ่าปิ่นอนงตามคำสัตย์ทอดของธีระที่ตำรวจตามจับตัวมาได้ขณะที่ทัศนะติดเหล้าจนคลุ้มคลั่งจนต้องถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลปิ่นอนงรู้ข่าวตามไปคอยดูแลทัศนะจนอาการดีขึ้นเพราะทัศนะเกิดกำลังใจและมีความหวังว่าจะได้กลับมาคืนดีกับปิ่นอนงอีกครั้งคุณใหญ่ตามง้องอนปิ่นอนงไม่สำเร็จยิ่งเห็นปิ่นอนงไปสนิทสนมกับทัศนะคุณใหญ่เกิดน้อยใจจะทิ้งฟาร์มกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบทางภาคใต้ระหว่างนั้นปิ่นอนงรู้ความจริงจากแม่ว่าคนที่คอยดูแลจ่ายค่ารักษาและช่วยเหลือปิ่นอนงตลอดเวลาก็คือคุณใหญ่นั่นเองปิ่นอนงรีบไปหาคุณใหญ่ที่ฟาร์มเพื่อบอกหัวใจตนเองให้คุณใหญ่รับรู้แต่ก็ไม่พบคุณใหญ่ซะแล้วแถมทนายความยังแจ้งให้หญิงสาวรับรู้ว่าคุณใหญ่ได้ยกฟาร์มนี้ให้ปิ่นอนงเพียงผู้เดียวปิ่นอนงช็อกและยอมดูแลฟาร์มเพื่อรอการกลับมาของคุณใหญ่มีจินตนาเข้ามาเป็นผู้ช่วยจนได้พบรักกับจอมส่วนปานเทพก็ตกลงใจแต่งงานกับทัศนีซึ่งกลับตัวเป็นแม่สีเรือนด้วยฝีมือของเพนเวลาผ่านไปไม่ถึงเดือนในห้องนอนของปิ่นอนงมีชายแปลกหน้าปีนหน้าต่างเข้ามาปลุกปล้ำปิ่นอนงหญิงสาวตกใจต่อสู้สุดชีวิตพอกระชากผ้าปิดหน้าชายคนนั้นออกกลับกลายเป็นคุณใหญ่ผู้ที่ปิ่นอนงเฝ้ารอคอยปิ่นอนงกอดคุณใหญ่ไว้แน่นและจะไม่ยอมให้หลุดลอยไปจากชีวิตอีกตลอดกาลโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1เต้ยพงศกรรับบทเป็นชาลิตหรือคุณใหญ่ชายหนุ่มผู้มีบุคลิกสุขุมนิ่งขรึมและดูเย็นชาในสายตาคนทั่วไปในฐานะทายาทฟาร์มเขาแบกรับความคาดหวังและแรงกดดันจากครอบครัวมาตลอดชีวิตทำให้เขากลายเป็นคนเก็บความรู้สึกไม่เปิดเผยความอ่อนแอให้ใครเห็นแม้ภายนอกจะดูแข็งกร้าวและเข้าถึงยาก
แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงรักความถูกต้องและพร้อมปกป้องคนที่ตนห่วงใยความรักที่มีต่อปิ่นอนงทำให้เขาค่อยๆลดทิฐิเปิดใจเรียนรู้ความอ่อนโยนและกล้าเผชิญหน้ากับความจริงในครอบครัวอย่างลูกผู้ชายคนที่สองพรีมรณิดารับบทเป็นปิ่นอนงหญิงสาวผู้เติบโตมาท่ามกลางความลำบากในฟาร์มแต่ยังคงยึดมั่นในความดีและศักดิ์ศรีของตนเองเธอเป็นคนอ่อนโยนพูดจานิ่มนวลและมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณแม้ต้องเผชิญการกดดันและความไม่เป็นธรรมจากผู้มีอำนาจในบ้านเธอก็เลือกใช้ความอดทนและความจริงใจเป็นเกราะป้องกันตัวเองภายใต้ภาพลักษณ์เรียบร้อยนั้นซ่อนความเข้มแข็งและความเด็ดเดี่ยวเอาไว้ลึกๆเมื่อถึงเวลาที่ต้องปกป้องคนที่รักหรือศักดิ์ศรีของตนเองปิ่นอนงพร้อมจะยืนหยัดอย่างสง่างามความรักของเธอจึงไม่ใช่เพียงความอ่อนหวานแต่เป็นพลังที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงหัวใจของคนรอบข้างคนที่3ไบรท์ระพีพงศ์รับบทเป็นปานเทพลูกชายปลอดอดีตคนงานของฟาร์มเป็นคนขี้เล่นอารมณ์ดีฉลาดขี้น้อยใจเป็นลูกสมุนของชาลิตตั้งแต่เด็กเป็นคนรักเพื่อนรักใหญ่มากแอบชอบทัศนีแต่ไม่แสดงออกใช้วิธีหมายหยอกไก่ยั่วทัศนีให้โกรธมีปมในใจคือคิดว่าพ่อรักคุณใหญ่มากกว่าคนที่4โยเกิร์ตณัฐชาติรับบทเป็นทัศนีลูกสาวของคุณนายครองสุขกำพร้าพ่อขาดความรักจากแม่จึงทดแทนด้วยการมีผู้ชายไม่ซ้ำหน้ารักสบายสนใจแค่ตัวเองมีปมใหญ่ในชีวิตคือโดนเพื่อนล้อว่าเป็นลูกไม่มีพ่อแม่คนที่5บุ๋มปนัดดารับบทเป็นคุณนายครองสุขสาวใหญ่สวยเจ้าเสน่ห์ฉลาดเจ้าเล่ห์โหดเหี้ยมใฝ่ฝันอยากเป็นคนรวยใช้มารยาหญิงตกผู้ชายมาตลอดเจ้าชู้เห็นแก่ตัวทำทุกอย่างเพื่อเงินแต่ปากหวานชอบใช้คำพูดล่อหลอกคนให้คล้อยตามคนที่6โบ๊ทธารารับบทเป็นทัศนะลูกชายของคุณนายครองสุขหนุ่มนักเรียนนอกเป็นคนมีจิตใจโลเลขี้ขลาดไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเห็นแก่ตัวโดนเลี้ยงมาแบบสปอยจนแก้ปัญหาไม่เป็นหนักไม่เอาเบาไม่สู้มีปมที่อยากเอาชนะใหญ่แต่ก็ไม่กล้าพอคนที่7มายทาริการับบทเป็นอรสางแฟนของทัศนะสาวนักเรียนนอกลูกประกาศกระทรวงโปรไฟล์หรูฉลาดเชื่อมั่นในตนเองคิดว่าตัวเองเป็นที่1แพ้ไม่ได้เมื่อเสียคนรักไปให้ลูกแม่บ้านอย่างปิ่นอนงจึงทนไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อกำจัดศัตรูหัวใจจนเกือบเป็นฆาตกรคนที่8ป๊อปธนัญญารับบทเป็นจินตนาเพื่อนของปิ่นอนงสมัยเรียนมัธยมเป็นปศุสัตว์จังหวัดจินตนาเป็นหญิงเหล็กคล่องแคล่วแมนไม่อ่อนหวานปากตรงกับใจจริงใจรักเพื่อนแม้จะแอบรักจมแต่ก็ไม่ฟูมฟายไม่คาดหวังและมีเหตุผลในเรื่องความรักคนที่9แก๊ปจักรินรับบทเป็นจมลูกชายหัวหน้าคนงานหลงรักปิ่นข้างเดียวเป็นคนมุทะลุใจร้อนไม่ยอมใครชอบใช้กำลังตัดสินปัญหาคนที่10เต๋าสโรชารับบทเป็นอุ่นเรือนแม่ของปิ่นอนงเป็นคนยอมคนมีความกตัญญูจนมองข้ามความถูกต้องคอยรับใช้คุณนายครองสุขแบบถวายหัวมีปมที่ถูกแม่เอามาทิ้งจึงมีเป้าหมายจะตอบแทนบุญคุณคนที่ชุบเลี้ยงเท่านั้นติดตามชมความสนุกและเข้มข้นได้ในละครเรื่องปิ่นอนงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา1 ทุ่มทางช่อง3ออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่6 มีนาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่องกวาง KTS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย